ความสุขคำนี้ฟังดูแล้วอาจจะเป็นคำเรียบง่ายที่ทุกคนเข้าใจโดยไม่ต้องแปลความหมายต่อทุกคนล้วนแล้วแต่เคยเจอเหตุการณ์ที่มีความสุขและทุกคนล้วนแต่จะเห็นคุณค่าของความสุขแม้เผินๆแล้วเหมือนเราจะเข้าใจเกี่ยวกับหน้าตาของความสุขดีแต่ในบางครั้งเรากลับพบว่าชีวิตไม่อาจจะหาความสุขได้ง่ายและความสุขกลายเป็นสิ่งซับซ้อนที่ยากเกินกว่าจะเข้าใจแล้วเราควรจะทำอย่างไรชีวิตจึงจะมีความสุขในหลายครั้งที่เรายึดติดความสุขกับบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องได้มาเช่นสิ่งของที่เราชอบหรือสิ่งที่เราเห็นว่ามีค่าอย่างโทรศัพท์มือถือปริญญาบัตรเงินทองหรือกิจกรรมบางกิจกรรมที่เรามองว่าเป็นสิ่งบันเทิงใจเช่นไปดูคอนเสิร์ตไปดูหนังซึ่งจริงอยู่ที่สิ่งเหล่านี้ก็สามารถให้ความสุขได้จริงแต่หากไม่ใช่ความสุขทั้งหมดและด้วยหลายๆข้อจำกัดเราไม่อาจได้สิ่งที่เราต้องการเราไม่อาจได้สิ่งบันเทิงตลอดชีวิตแต่หากเราลองสังเกตให้ลึกลงอีกนิดเราจะพบว่าความสุขมีหลากหลายรูปแบบมากมายมากกว่านั้นเช่นในตอนที่เราเรียนหนังสือหรือทำงานแม้ว่าอาจจะไม่ใช่กิจกรรมที่ดูอย่างผิวเผินแล้วมีความสุขแต่โดยลึกๆแล้วเราจะพบว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้คือการสร้างอนาคตที่ดีให้กับตนเองเราก็จะรู้สึกได้ถึงความสุขเล็กๆที่แฝงในกิจกรรมนั้นหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันที่เหมือนจะเป็นวันธรรมดาทั่วๆไปการที่เราได้อยู่กับเพื่อนที่เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันเราก็จะพบว่ามันเป็นกิจกรรมที่เรียบง่ายแต่ก็มีความสุขแฝงในนั้นอย่างมากมายถ้าเราลองสังเกตให้ดีแล้วความสุขจะแฝงอยู่ในรอบๆตัวเราเพียงแต่เราจะมองมันเห็นหรือเปล่าเท่านั้นหรือจะพูดได้อีกอย่างว่าความสุขมาจากเราและใจของเรานั่นเองแล้วเราจะทำอย่างไรจึงจะเป็นคนที่เปิดแขนรับความสุขได้ง่ายๆไม่ยากเกินไปนักที่จะฝึกฝนสิ่งเหล่านี้สิ่งแรกคือการคิดบวกสิ่งที่เราเห็นด้วยสายตารับฟังด้วยหูได้กลิ่นหรือสัมผัสนั้นในบางครั้งเราพบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบหรือสวยงามเลยแต่แน่นอนว่าไม่มีสิ่งใดที่มีแต่ข้อเสียทั้งหมดหากเรามองหาด้านที่ดีของสิ่งรอบตัวให้เจอเราจะพบว่าชีวิตเรามีความสุขได้ง่ายขึ้นมากสิ่งที่สองคือการมองโลกในแง่ดีในบางครั้งที่เราพบเจอกับความทุกข์หากเราเก็บความทุกข์นั้นไว้มองว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายเหลือเกินและทุกอย่างดูสิ้นหวังเราลองมีความหวังในขณะนั้นเชื่อมั่นว่าต้องมีทางออกที่ดีรออยู่ความคาดหวังนั้นจะช่วยให้ชีวิตเรามีแสงสว่างที่จะนำออกจากความทุกข์นั้นได้สิ่งที่สามคือการใกล้ชิดสนิทสนมหากเราลองเปิดใจมองหาคนรอบตัวของเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักหรือแม้แต่คนที่ทำงานเดียวกันหากเป็นไปได้การสร้างความใกล้ชิดการได้ลองแบ่งปันสิ่งต่างๆกับคนรอบตัวเช่นเดียวกับการได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆจากการพูดคุยและที่สำคัญยิ่งคือการที่เรารักใครสักคนและได้มีใครสักคนรักเราล้วนเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่ควรมองข้ามสิ่งที่สี่คือความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ในความหมายนี้หมายถึงการที่เราสามารถแบ่งแยกได้ว่าสิ่งใดถูกหรือผิดสิ่งใดที่ดีหรือไม่ดีแม้ว่าบุคคลรอบตัวเราจะมองอย่างไรแม้ว่าสังคมจะคิดอย่างไรหากเรามีความซื่อสัตย์เพียงพอที่จะแบ่งรับรู้สิ่งที่ดีและสิ่งสำคัญได้อย่างชัดเจนเราจะสามารถมองหาสิ่งดีๆหรือเส้นทางที่ดีและความถูกต้องซึ่งจะส่งเสริมให้เรามีความสุขอย่างมั่นคงสิ่งสุดท้ายคือความยินดีหลายครั้งที่เราพลาดโอกาสที่จะมีความสุขเพราะเราหลงลืมที่จะยินดีในสิ่งที่ดีงามที่เราได้มาหรือพบเจอหรือแม้แต่ยินดีในสิ่งดีๆที่คนรอบตัวได้มาหรือพบเจอเช่นเดียวกันหากเราลองเปิดใจที่จะยินดีต่อสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาแม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยขนาดไหนก็ตามหากเรายินดีกับมันเราจะไม่พลาดขบวนรถไฟสายความสุขที่ผ่านเข้ามาและเราจะพบกับความสุขได้บ่อยครั้งอีกด้วย
หากเรามี5ข้อเหล่านี้ซึ่งเราอาจจะไม่มีพร้อมสับในทุกข้อแต่ลองเริ่มจากข้อใดข้อหนึ่งก่อนก็ได้และสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเราจะพบว่าชีวิตมีอีกหลายด้านที่ยังเป็นที่ว่างให้เราเอาความสุขไปใส่ในที่นั่นเราจะพบว่าความสุขไม่ได้หลั่งไหลมาจากสิ่งที่มีค่าหรือสิ่งที่สวยงามภายนอกเท่านั้นแต่ใจของเราจะนำเราไปพบกับความสุขในอีกหลากหลายรูปแบบมากมายที่เราอาจจะเพิ่งเคยได้สัมผัสเพราะความสุขอยู่รอบตัวเรามากมายหากเราพร้อมที่จะมีความสุข